อันนี้เป็นสวิตช์ฝาท้ายนะครับซึ่งสั่งมาจาก AliExpress ในราคา400 กว่าบาทนะครับของจีนนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะการฟิลลิ่งการกดสวิตช์ใช้ได้เลยมีไมโครสวิตช์อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเราเอาด้านจริงๆมันมีรูใส่กล้องด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ผมไม่ได้ซื้อเป็นกล้องมาก็เอาใส่เข้าไปเลยครับนี่แล้วก็ดันอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองกดดูใช้ได้นิ่มนวลนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เอาปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เส้นนี้ก็เดี๋ยวจะเสียบเข้าไปในซ็อกเก็ตของไมโครสวิตช์แบบนี้นี่นะครับเห็นกันไหมนี่เสียบเข้าไปเนาะเช็คให้แน่นอย่าให้หลุดครับแกะยากต่อมาเราก็จะใส่กำมะหยี่นะครับครอบเข้าไปซึ่งมันจะมีอุปกรณ์อยู่2ชิ้นตรงนี้ก็คือตัวไฟส่องแสงสว่างส่วนตัวนี้เป็นปุ่มกดล็อกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาใส่โอเคนะครับตอนใส่ก็เอาด้านนี้ค่อมเข้าไปก่อนนะครับค่อมเข้าไปข้างนี้ค่อมเข้าไปนะครับให้มันคาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จับซ็อกเก็ตเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ครับดันให้แน่นดังกรึบนี่ส่วนอีกอันนึงที่เป็นสวิตช์ก็แบบเดียวกันนะครับสวิตช์สอดเข้าไปครับกดกรึบแบบนี้โอเคจากนั้นก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับเอาตัวครอบนะครับมันจะมีหลุมอยู่ซึ่งหลุมเนี้ยเอาไว้สำหรับมือจับแล้วก็เอานี้ครอบขึ้นไปแบบสอดหลุมเข้าไปอย่างนี้นะครับเรียบร้อยอันนี้มันจะมีกิ๊บอยู่ด้านข้างสีขาวนะครับนี่แหละครับเอากิ๊บเนี่ยแยงเข้าไปในรูอย่างนี้แล้วกดอย่างนี้อีกข้างก็ทำเช่นเดียวกันนะครับใส่เข้าไปในรูแล้วกดแบบนี้โอเคตอนนี้มันก็ประคองอยู่ได้ละจากนั้นก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับซึ่งเป็นเหมือนน็อตพลาสติกใส่ให้ครบเสียบเปิดเข้าไปก่อนนะครับเสียบเปิดเข้าไปแล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยขันเข้าไปหมุนพอตึงนะครับต้องเป็นพลาสติกไม่ใช่เหล็กบางคนก็กดเข้าไปเลยก็มีไม่ต้องหมุนแล้วแต่นะครับแต่ของผมหมุนเอาแล้วกันพอตึงนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆให้ครบตัวนี้ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับมันจะมีจุดยึดอยู่ครบเลยเพื่อให้ตัวที่เป็นไหมพรมเป็นพรมเนี่ยมันซับเสียงลดเสียงด้วยแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ในหลุมนี้นะครับค่อยๆไล่ไปให้ครบน็อตห้ามเหลือนะเราอย่าให้น็อตเหลือขาดก็ไม่ได้เหลือก็ไม่ได้โอเคเราก็ได้มาทางนี้ต่อ
ไขควงนาฬิกาตัวนี้ก็ค่อนข้างจะพอดีเลยสำหรับน็อตกิ๊บแบบนี้ถ้าใช้ไขควงทั่วไปค่อนข้างจะใหญ่ไปหน่อยลองตัวนี้แล้วค่อนข้างจะพอดีข้างบนนะครับแล้วก็ในหลุมมือจับโอเคสอบดูให้เรียบร้อยนะครับว่าใส่ครบสุดท้ายชุดอุปกรณ์นะครับก็สอดเข้าไปในช่องแบบนี้ส่วนข้างบนเนี่ยเอียงและบิดนะครับเอียงและบิดให้ร่องมันเข้าอยู่ในนี้ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เราพับขึ้นไปนะฮะล็อกไว้แล้วข้างล่างเราก็จะเล็งให้รูมันตรงซึ่งตรงนี้เราใช้ไขควง4 แฉกธรรมดาได้ละนะครับขันเข้าไปเลยจนตึงแบบนี้โอเคทดสอบนะครับว่าใช้งานได้อย่างปกติโอเคครับเดี๋ยวเรามาเทสฝากระโปรงกันว่าจะสามารถทำงานได้สมบูรณ์ไหมก็จะปิดตามปกตินะครับเราลองเปิดดูเรามาถ่ายตรงนี้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่นิ่มนวลใช้งานได้ดีนะครับลองอีกสักทีนึงสบายเลยโอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนสวิตช์มือปิดฝาท้ายของ BM 520ก็มีอะไรติชมได้ครับขอบคุณมากครับ